น่ใจซะแล้วไม่เป็นไรค่ะงัดได้เลยเดี๋ยวใช่นะทุกคนเห็นไหมในรูเนี่ยพี่ใช่ไหมแบนๆเดี๋ยวพี่ก็เอาให้ดูนะทุกคนนี่นะหอยปากเป็ดนะทุกคนนี่หอยลากหอยปากเป็ดตรงส่วนบริเวณลากเขาเนี่ยทานอร่อยใช่ไหมพี่อร่อยหยำล้างให้ดีแล้วก็หยำกับส้มประกนี่นะหยำกับส้มลูกละกำจะอร่อยที่สุดคือบริเวณนี้จะหาหอยปากเป็ดยากแล้วนะทุกคนโอ้มีหอยหลอดมาด้วย